นี้เรากำลังศึกษาตามแมทธิวเหมือนเดิมวันนี้เราเข้าถึงแมทธิวบทที่9ข้อที่35ถึง38 Now we're studying through the book of Matthew, and now we're in Matthew chapter 9, verse 35 to verse 38. ในบทที่9เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ออกไปหาคนที่เป็นคนบาปและเป็นคนป่วยและพระเยซูคริสต์รักษาโรคต่างๆก็พระเยซูคริสต์มาหาคนที่สังคมทอดทิ้งคนที่สังคมไม่เห็นเขามีคุณค่า In chapter 9, we see that Jesus Christ is God. He's healed many people, and he's basically sought after people that are unlovable, people that are the dregs of society. และเราจึงบทที่9ข้อที่35ถึงข้อที่38เราจะขอต่อช่วยอ่านให้เราฟัง And so we're in chapter 9, verse 35 to 38, and Tom is going to read out loud first. พระเยซูจึงทรงดำเนินไปตามเมืองและหมู่บ้านโดยรอบทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขาทั้งหลายทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าทรงรักษาโรคและความเจ็บป่วยทุกอย่างให้หายและเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรฝูงชนก็ทรงสงสารเขาทั้งหลายเพราะพวกเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่งเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยงและพระองค์ตรัสกับสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากนักหนาแต่คนงานยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนาให้ทรงส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์เราจะอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระบิดาเจ้าอีกครั้งหนึ่งเราขอบคุณสำหรับความรักของพระองค์เราขอบคุณที่พระองค์ก็สนใจคนที่อยู่ทั่วโลกเราขอบคุณที่พระองค์สนใจชีวิตของเราด้วยและพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนเพื่อคนทั้งหลายสามารถรอดได้เราขอพระองค์ทรงเจอกับเราวันนี้จะเปิดใจเราเพื่อเราจะยอมรับสิ่งที่พระองค์อยากสอนไม่ใช่ให้เราคิดถึงคนอื่นแต่เราคิดถึงตนเองมีความสัมพันธ์กับพระองค์ยังไงและเราเป็นกบฏหรือเปล่าเราขอบคุณสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์และอธิษฐานในพระนามของพระองค์นั้นอาเมนก็พี่น้องเวลาเราเห็นในข้อที่35เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ก็เดินไปเดินมาในเมืองหลายเมืองเข้าไปสอนในธรรมศาลาประกาศเรื่องเกี่ยวกับราชอาณาจักรของพระองค์และรักษาโรคต่างๆIn verse 35, it sort of sets the context for us to see that Jesus Christ has gone to various villages and cities preaching the gospel of the kingdom, and he's been healing people in various locations. Now, พี่น้องอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องเข้าใจบริบทนี้ผมเสียดายที่ไม่ได้เตรียมหลักฐานแต่เราต้องเข้าใจว่าในข้อที่35อันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งปกติสำหรับเราในปัจจุบันThe thing we have to really understand, and I'm sorry that we really didn't have time to establish the foundation here, but verse 35 is not what we would consider to be normative for us today. พระเยซูคริสต์ก็ไปประกาศเราเห็นว่าก็พระเยซูคริสต์สอนในธรรมศาลาของเขาทั้งหลายทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าWe see that Jesus Christ was teaching in the synagogues the gospel of the kingdom. ก็พี่น้องเวลาเราเห็นพระเยซูคริสต์ประกาศข่าวประเสริฐเราไม่สมควรจะสับสนว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นข่าวประเสริฐที่ให้เรารอดอันนี้เป็นข่าวประเสริฐคือพันธสัญญาใหม่ของชาวอิสราเอลที่เขากำลังรอสำเร็จอยู่We shouldn't confuse this good news that we see here or gospel that we see here with the gospel of salvation. What we need to do is we need to understand that this is the gospel of the kingdom. This is the future that Israel was waiting for from the new covenant. เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นพระเยซูคริสต์ก็ไปรักษาโรคต่างๆพระเยซูคริสต์ไม่ได้รักษาโรคเป็นเกี่ยวกับข่าวประเสริฐเกี่ยวกับความรอดแต่เป็นข่าวประเสริฐเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าที่อยู่ในอนาคตพระเยซูคริสต์รักษาโรคต่างๆเพื่อเป็นคล้ายๆประเดิมพันธสัญญาใหม่เพื่อเขาจะลงเชื่อมว่าพันธสัญญาใหม่จะเป็นยังไง So we see that when Jesus Christ was going and healing people, he was inaugurating the new covenant. He was showing them, if you will, giving them a taste of the future that was to come when there would be no sickness and disease in the future. อันนี้เป็นปัญหาเวลาเราพยายามใช้ข้อนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำในปัจจุบัน
ก็เราเป็นแบปทิสต์ส่วนมากเราไม่รักษาโรคแต่เราอยากใช้สิ่งอื่นเพื่อเป็นของเราThis is something that sometimes we as Baptists confuse because we don't want to heal people because we believe that that's a gift that's gone away, but we want to apply the other parts to our life and we can't do that. ก็พระเยซูคริสต์บ่ายและอันนี้เป็นการเริ่มต้นของพันธสัญญาใหม่ของพระเยซูคริสต์เราต้องเข้าใจบริบทนั้น So this is the inauguration of the kingdom. This is the inauguration of the new covenant. And so this is something that we need to understand when we consider the context. Okay, เวลาเราอ่านต่อไปเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์ก็มองเห็นชาวอิสราเอล Okay, แต่เราสามารถเปรียบเทียบกับพวกเราได้ So when we consider the passage that continues on further, we understand that Jesus Christ was looking at specifically the Israeli people, but we can definitely see parallels with us today. ก็เวลาเราอ่านต่อไปในข้อที่36เราเห็นว่าและเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรฝูงชนก็ทรงสารเขาทั้งหลายเพราะพวกเขาถูกรังความและร้ายที่พึ่งเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง So I don't have the English translation in front of me, but basically Jesus Christ looked out and he had pity on the people because they were like sheep with no shepherd. เวลาเราคิดถึงคนเหล่านี้เป็นคนที่พระเยซูคริสต์ก็สงสารพระเยซูคริสต์สงสารเขาเพราะอะไรเพราะอันนี้เป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกอันนี้เป็นชนชาติพิเศษพระเจ้าก็อยากทำงานโดยชนชาตินี้ When we think of these people, who were these people? These were the Israeli people. These were the Jewish people that God had called to be the special nation. They were a people that received Christ or God's covenant, His covenant promises. แต่เป็นคนที่หายจากพระองค์เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากพระองค์เป็นคนที่ไม่อยากปฏิบัติพระองค์ But these are people that were far away from God. They were people that it's like they didn't want to serve God. เวลาเราคิดถึงในปัจจุบันเราเข้าใจว่าพระองค์ทรงรักโลกและเวลาพระเจ้าเห็นคนที่กราบไหว้นับถือรูปเคารพเวลาพระเจ้าเห็นคนที่ก็นับถือบรรพบุรุษเวลาพระเจ้าเห็นเราก็ปฏิบัติตามสิ่งที่มนุษย์ทรงสร้างด้วยมือของตนเองก็พระเจ้าสงสารในปัจจุบันเช่นกัน And similarly, we understand that God so loved the world. And so when God looks out over the world and He sees people that are falling down at idols, people that are worshiping their ancestors, and He sees people that are worshiping and following and believing things made with their own hands, that God likewise feels sorrow, He feels pity for those people. พี่น้องเมื่อก่อนเราเป็นอย่างนี้เราเป็นคนที่เหมือนหลงทางเราเป็นแกะที่หลงทางเราอยู่ในสถานะที่น่าสงสาร And before we were like this, we were like sheep that were just wandering lost. We were people that were just pitiful. We're just pitiful people. ก็พี่น้องเวลาเราคิดถึงแกะเป็นสัตว์ที่ต้องมีผู้เลี้ยงถ้าไม่มีผู้เลี้ยงแกะจะตายแน่หมาป่าจะมากินมันจะติดโรคจะลงทางในป่าเป็นต้นแกะเป็นสัตว์ที่อยู่ดูแลตัวเองมันไม่ค่อยได้ When we think of the sheep is really a pretty stupid animal. It's an animal that will get devoured by wolves. It's an animal that will get lost in the woods. It's an animal that can't take care of itself really without a shepherd. และเราเป็นอย่างนั้นเมื่อคุณอยากพยายามทำเองอย่าให้เราคิดถึงเสียง So we're similar. So when you think that you can do things well on your own, I just want you to think of that sound. I'm not going to do that sound again. Okay, but I want you to think of that sound. อันนี้เป็นเสียงของสัตว์ที่ดูแลตัวเองไม่ได้เวลาเราฟังเสียงนั้นเราไม่ฟังเสียงเป็นสัตว์ที่กล้าเราไม่ฟังเสียงที่สัตว์เก่งเราฟังเสียงสัตว์ที่ดูแลตนเองไม่ได้ When we hear that sound, we don't think of an animal that is ferocious. We don't think of an animal that's brave. We don't think of an animal that is intelligent. We think of basically a helpless animal. เมื่อพระเยซูคริสต์มองดูเห็นชาวยิว
แต่ในปัจจุบันพระเจ้ามองเห็นทั่วโลกและเห็นว่าเราเป็นฟุ้งแก่ที่ไม่มีผู้เลี้ยง Well, Jesus Christ looked over the Israelite people. It's like God looks over the world today and he sees a bunch of sheep that are completely helpless. They're incapable of anything. พี่น้องปัญหาของเราเป็นคนยโสเราถือว่าเราทำเองได้และส่วนมากเราพยายามจนถึงพระเจ้าจะให้เรารู้ตัวส่วนมากเรายอมแพ้เมื่อเราเจอเหตุการณ์ร้ายมากส่วนมากเรายอมแพ้เมื่อเรามีสิ่งที่เราถือว่าร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของเรา and we are like these stupid sheep when we try to help ourselves we're like these sheep we keep trying and yet we can't do it and oftentimes God will bring something that will bring us to our knees so we can understand that we can't really do anything of ourselvesเมื่อพระเยซูคริสต์มองเห็นเขาไม่ใช่สงสารเขาเฉพาะเพราะเขาเป็นคนดูแลตัวเองไม่ได้แต่พระเยซูคริสต์สงสารเขาเพราะไม่มีใครเลี้ยง When Jesus looked out over them, he didn't see people that were necessarily pitiful. He saw that they were pitiful because there was no one to lead them. พี่น้องเคยมีผู้จัดการมีผู้นำที่ไม่รู้เรื่องไหม Have you ever had a manager or a leader that you had to follow that had no clue?เวลาเราตามคนนั้นคุณรู้สึกยังไงเฉพาะเขาถือว่าตัวเองเก่งมาก and so when you have to follow a guy like that how do you feel yeah you were in the Air Force you know and when you have to follow a guy like that it's even worse when he thinks he knows what he's doing right he thinks he's good ก็พี่น้องคนที่สอนผิดคนที่สอนความรอดนอกจากพระคัมภีร์เขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองแต่แค่นำเราลงทางเท่านั้น Brethren, when we see people that are teaching false doctrine, people that are leading us astray, these people are confident in themselves. They're confident in what they're doing. They're confident that they're leading us in the right way, and yet they're leading us astray. พระเยซูคริสต์มองเห็นคนนี้และเห็นคนจำนวนมากเป็นคนน่าสงสารพี่น้องเวลาเรามองเห็นโลกเราเห็นเหมือนกันไหม When Jesus looked out, he saw a multitude of people, and he was moved with compassion. He had pity on them. What do we see when we look out over the world? ผมเห็นอะไรผมเห็นคนที่ขับรถไม่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวคนที่ขี้โกงคนที่ให้ชีวิตของตัวเองไม่สะดวก I'll tell you exactly what I see. I see people that have no idea how to drive a car. I see people that are selfish. I see people that are cheaters. I see people that are just bad people. อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมเห็นแต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้เห็นอย่างนั้น That's what I see, but that's not what Jesus saw. พระเยซูคริสต์มองเห็นคนที่น่าสงสาร Now, ฝ่ายผู้ชายอยากเป็นคนน่าสงสารไหม Now, I want to ask the men that are with us today, do you want to be a pitiful person? ไม่มีใครอยากเป็นคนน่าสงสารถ้าเป็นผู้ชายน่าสงสารมันไม่ใช่เป็นผู้ชายแท้ๆ So when we think of a man that's pitiful, we don't think of a guy that's like a real man, do we? A real man is someone that stands up and they're strong and confident. ผู้ชายแท้ๆเป็นคนที่ยืนขึ้นเขามั่นใจในตัวเองเขาแข็งแรงอันนั้นเป็นผู้ชายแท้ๆอันนี้เป็นเหตุผลที่เรามีผู้ชายน้อยที่รับเชื่อไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเรามีผู้ชายน้อยในคริสตจักรเพราะอะไรเพราะผู้ชายลงทางแต่เขาไม่ยอม This is the reason why we have so few men in churches. It doesn't matter if it's the States or if it's here. We have few men in the churches because men feel that they're strong and they're capable. They don't see themselves as a pitiful being. แต่พี่น้องเรารอดไม่ได้ถ้าเราไม่ลงทางก่อน But we can't be saved until we're lost. เราต้องเข้าใจว่าเราเป็นแกะตัวหนึ่งในฝูงแกะนี้ We have to understand that we're one sheep in this group of sheep. และเราต้องเปิดตาเหมือนพระเยซูคริสต์เราต้องเปิดตาและเห็นคนในทั่วโลก
And we have to open our eyes like Jesus Christ, and we have to see the multitudes that are out there. จริงๆเทนเรามองเห็นฟุงเกะเราแค่เห็นคนที่เป็นอุปสรรคในชีวิตของเรา Instead of us seeing the multitudes that are lost, we see basically a bunch of people that are making our life miserable. ก็พี่น้องพระเยซูคริสต์ตายเพื่อใครพระเยซูคริสต์ตายเพื่อทั่วโลก Jesus Christ died for whom? He died for the entire world. และเวลาเราเห็นคนที่หลงทางและแค่รู้สึกอึดอัดแค่ถือว่าเขาเป็นอุปสรรคระหว่างเราและความสุขก็พี่น้องเราทำบาป And when we look out and we see the multitudes and they're simply just an obstruction to our happiness, then that is called sin. That's wrong. พระเยซูคริสต์มองเห็นคนจำนวนมากรู้สึกน่าสงสารเขาเพราะว่าเขาหลงทาง Jesus Christ looked out over the multitudes. Now, keep in mind in the context that the multitudes here are the Jewish people. They are the chosen race of God. อย่าลืมคนที่พระองค์มองเห็นคนนี้เป็นคนยิวเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกพระเจ้าทรงเตรียมจะเป็นชนชาติพิเศษและต่อไปเวลาพระเยซูคริสต์มองเห็นเขาในข้อที่36ในข้อที่37แล้วพระองค์ตรัสกับ I'm reading verse 37 now แล้วพระองค์ตรัสกับสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีการหนักหนาแต่คนงานยังน้อยอยู่พระเยซูคริสต์มีสาวก12คนมีคนจำนวนมากเราจะให้คนจำนวนมากเป็นฟุ้งเกะมันใหญ่รอดอยู่ในทางเดียวได้ยังไง When Jesus Christ saw the multitudes, Jesus Christ had 12 disciples. That was it. And yet there was a multitude of people. We don't know how many, but there was a multitude of people that were out here. How is he going to lead these people on the right path? คนต่อคน12คนจะไปคุยกับ12คนหลังจากนั้น24คนจะไปคุยกับ24คนหลังจากนั้น48คนจะไปคุยกับ48คนหลังจากนั้น96คนก็จะคุยกับ96คนอีกไม่นานทั้งกลุ่มนั้นจะอยู่ในทางถูกต้อง So how's it going to happen? Well, 12 people are going to go out and talk to 12 people. And then 24 people are going to talk to 24. And then 48 are going to talk to 48, so on and so forth. พี่น้องในประเทศไทยเรามี65ล้านคนที่อยู่ในประเทศประมาณนั้นที่เป็นคนไทยเราจะประกาศข่าวประเสริฐให้65ล้านคนได้ยังไงคนต่อคนคนต่อคนในช่วงนี้ทุกคนตื่นเต้นจะเห็นเขาอยากหาวิธีที่ประเทศไทยจะรับเชื่อภายใน5ปีในองค์กรสหกิจก็เขามีวิธีเขามีจุดประสงค์เขาอยากมีคริสตจักรอยู่ทุกตำบลในประเทศไทยก่อน2015ผ่านไปแล้วยังไม่สำเร็จ So how are we going to reach the 65 million Thai people? We're going to reach them in the same way, one by one by one. Today there's church planting theories that they want to win the entire country in 5 years. There was a goal by the religious people in Thailand to have a church in every district by 2015, which is already passed, and there's not a church in every district. เพราะอะไรเพราะทุกคนสนใจว่าเราจะนำฝูงเกะทั้งหมดมารู้จักพระองค์พร้อมกันได้ยังไงพี่น้องเขาจะรู้จักพระองค์คนต่อคน And why is this a problem? Because they're trying to find a way, they're trying to find a method to lead the entire flock to come back to the Lord, and they forget that the way to do it is one by one by one. ในปัจจุบันมีมิชชันนารีเขาอยู่ประเทศไทย15ปี20ปีเขากำลังคิดเราจะนำประเทศไทยมารับเชื่อพระเยซูคริสต์ได้ยังไง20ปียังไม่ได้ตั้งคริสตจักรยังไม่ได้นำสักคนหนึ่งมารับเชื่อพระเยซูคริสต์เพราะเขาอยากนำทุกคนมาพร้อมกัน I know missionaries have been here for 15, 20 years.
strategizing, planning how we're going to win the country to the Lord, and they've never led one person to the Lord. They've never started a church. ตอนนี้คริสตจักรของเราเป็นเหมือนสาวกของพระเยซูจริงๆเรามีมากกว่าสาวกของพระเยซูเรามีคริสตจักรในประเทศไทยในปัจจุบันเพราะความซื่อสัตย์ของ12คนนั้นเคยคิดไหมเราเป็นมรดกของสาวกจริงๆ11คน Today we have a church in Thailand because of the faithfulness of these really it was only 11 apostles. Because of these 11 men, we have a church here in Thailand today. This is the martyrdom. Anna? Inheritance. This is the inheritance of their efforts in the beginning. แต่ถ้าพวกสาวกนั้นเขาอยู่ในปัจจุบันเขาจะอยู่ในเมืองเยรูซาเล็มและเขาจะมีไวท์บอร์ดและเขาจะมีวางแผนคิดว่าเราจะนำทั่วโลกมารับเชื่อได้ยังไงถ้าเราทำวิดีโอแบบนี้ถ้าเราทำอย่างนี้ก็และทุกคนจะเสียชีวิตไม่มีใครตั้งคริสตจักรไม่มีใครนำคนมารับเชื่อIf the apostles lived today, they would live in Jerusalem and they'd have a whiteboard and PowerPoint, and they would have meetings every week about how they're going to win the world to the Lord. And then they would all die with no fruit. ก็พี่น้องเวลาเรามองเห็นทั่วโลกต้องรับเชื่อพระเยซูแต่เพื่อนบ้านละญาติของเราละคนที่เราเจอกันที่ทำงานทุกวันเขาสมควรไหมทำไมเราสนใจทั่วโลกแต่เราไม่สนใจบุคคล Now we understand that the entire world needs to be saved. The entire world needs to understand who Christ is. But what about our neighbor? What about the relative that lives across the street? What about our coworker? How come we're so interested in the people of the world, but we're not interested in the people that God has put in our path every single day? พี่น้องเรามีงานเยอะแต่เรามีคนน้อยเวลาประเทศไทยขาดหมอผมอ่านว่ามีหมอก็ไม่พอเขาทำอะไรเขาให้คนมาเรียนฟรีเขาเตรียมคนเขาเลือกคนจะเป็นหมอเขาให้เขามีโอกาสจะเป็นหมอตอนนี้เรามีหมอจำนวนมากเวลาเราขาดครูก็เราทำอะไรเราหาคนอาสาสมัครเป็นครูแต่เวลาเราขาดศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้าเราหาใครไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครอยากเป็น When we think of a few years ago, Thailand had a shortage of doctors, and so they started a program to have people study for free and give them scholarships and had programs to build up the doctor base. And they have plenty of volunteers. When they were short of teachers, they did a similar type of thing. And now there's plenty of teachers. But what about pastors? What about people that are working in the Christian work? We can't even find anybody that wants to volunteer. เรากลัวผมชอบฟังเวลาไปอเมริกาก็ไปคริสตจักรมี200คนและเวลาคุณมาเทศนาแบบนี้หลายคนเวลาเทศนาอาจารย์อันนั้นเป็นคำเทศนาดีมากแต่ถือว่ามีคนบ้างเราต้องเหลือบางคนก็เราต้องทำงานที่บ้านของเราเพื่อสนับสนุนคุณเวลาคุณออกไปไม่ทราบเป็นความจริงหรือเปล่าSometimes I'll preach a message like this when I go visit our supporting churches back in the States. And afterwards, people come up and say, that was a really good message, but God's called us to stay here and work in our job here so we can support missions out there. That may be the case. I don't know. I'm not in a position to judge. แต่มันแปลกมากที่พระเจ้าเรียกคนจำนวนมากทำงานในบ้านในที่สะดวกแต่พระเจ้าเรียกคนน้อยออกไปประกาศข่าวประเสริฐ But I really find it strange that God has called so many people to live in Atlanta, Georgia. God has called so many people to live in their hometown and to work in the job that they enjoy. But for some reason, God just doesn't seem to be calling people to go out and preach the gospel. Now, พี่น้องเรามีปัญหาหนึ่งพระเจ้าไม่สนใจคนในโลกรูที่สอง
เรามีกบฏจำนวนมากที่อยู่ในคริสตจักรของเรา So brethren, we have a problem. Either one, God's not interested in the people of the world, or number two, we have churches filled with rebels. โอ้ยคุณไม่สามารถใช้คำแบบนั้นเป็นกบฏมันเป็นคำแรง Hey, Pastor, you can't use a word like a rebel. That's pretty strong. You know, how are you going to build your church if you have using words like that? It's because that's what we are. พระเยซูคริสต์พูดกับพวกสาวกนะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจพระเยซูคริสต์พูดกับพวกสาวกพูดกับใคร Now this is something that's interesting. Jesus Christ spoke to his disciples. Which disciples did he speak to? All of them. พูดกับทุกคนNow แน่นอนพระเจ้าจะไม่เรียกเราทุกคนไปต่างประเทศพระเจ้าจะไม่เรียกทุกคนเป็นศิษยาภิบาลแต่พระเจ้าเรียกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า Now for sure God's not going to call everyone to be a foreign missionary. God's not going to call everyone to be a pastor. But God has called everyone to be a testimony, to be a witness of the gospel. หลายครั้งเราถือว่าอันนี้เป็นพยานเชิญมาโบสถ์เรา Many times we think that this is being a witness. You can come to my church. หลายครั้งเราถือว่าเราแค่อยากเชิญเขามาโบสถ์แต่พี่น้องเราลืมว่าโบสถ์เป็นเกี่ยวกับธรรมิกชนโบสถ์เป็นเกี่ยวกับคนที่รู้จักพระเจ้า But many times we forget that the church is for Christians. The church is to develop Christians. The church is for Christians to worship. Now, ยินดีต้อนรับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า We welcome people that aren't saved. แต่พี่น้องความรับผิดชอบของเราจะออกประกาศข่าวประเสริฐเวลาเขารับเชื่อนำเขามาโบสถ์ But our responsibility is to go out and find the people, witness to them, see them saved, and then bring them to church. But หลายครั้งเป็นthey might likeแต่หลายครั้งเป็นข้ออ้างเราไม่อยากเป็นพยานเราไม่เก่งพูดไม่เป็นอันนี้แปลกฟุตบอลโลกก็เราพูดก็เราคุยกันเป็นชั่วโมงแต่เขาประเสริฐเราคุยกัน3 นาทีก็จบ A lot of times though we use that as an excuse. We just want to invite people to church so we don't have to witness. We'll let the preacher do it. You know, we could talk about the World Cup or we could talk about American football for hours. But we talk about the gospel for 3 minutes and we run out of stuff to talk about. พี่น้องมันน่าเสียดายมากพระเยซูคริสต์เรียกพวกสาวกหลายครั้งเวลาใครรับเชื่อเรามีหนังสือเป็นหนังสือสร้างเขาเป็นสาวกและเขาจะอ่านหนังสือนั้นก็อาทิตย์แรกเขาจะเห็นว่าพระคัมภีร์สำคัญเท่าไหร่เขาจะเห็นว่าอธิษฐานยังไงก็ถวายสาบก็เป็นต้นเวลาเขาเรียนจบบางครั้งเราจะมอบไปที่บอกว่าตอนนี้เรียนจบเป็นสาวกแล้ว A lot of times when somebody gets saved, we put them into our discipleship program. We give them a little book and we teach them about their salvation. We teach them about the Bible, teach them how to pray. Those are important things. But then when they're done with 8 weeks, then we give them a certificate and we say, here, you're a disciple now. แต่พี่น้องสาวกก็เป็นผู้ที่ตามพระเยซูผู้ที่ตามพระเยซูมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ภายใน8 อาทิตย์ภายใน6 อาทิตย์เป็นสิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่และถ้าเราเป็นสาวกของพระองค์ก็เราจะตามที่พระองค์สั่ง Being a disciple is not something that we do in 8 weeks or 6 weeks. Being a disciple is a lifelong quest. It's somebody that follows the Lord. And so if we're going to be a disciple of the Lord, then we need to be willing to step out and do what He says. มีงานเยอะแต่มีคนน้อยทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมมันน่าเสียดายมากและเราเห็นต่อไปในข้อที่38เพราะเป็นอย่างนี้เราทำอะไรเพราะฉะนั้นก็พระเยซูคริสต์จะสรุปท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของมานาให้ทรงส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์
เพราะเราเห็นโลกของเราเป็นโลกที่หลงทางเราต้องทำอะไร because we see the world as a world that's lost and without hope what are we supposed to do we see that conjunction there therefore Jesus is summarizing here ว่าเราเห็นคำว่าจงอ้อนวอนหมายความว่าอะไรOkay, okay, we're defining one of the words there is basically to pray or to ask for something. Now, พี่น้องเวลาเราเห็นโลกของเราฟังเสียงรถไหมฟังเสียงรถมันอึดอัดใช่ไหมครับแต่จริงๆรถนั้นคันนั้นมอเตอร์ไซค์นั้นก็ส่วนมากเป็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าถ้าเขาได้อุบัติเหตุตายเขาจะตกนรกเราฟังเสียงก็เป็นสิ่งเป็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบแต่เป็นสัญลักษณ์คนที่ไม่รู้จักพระเจ้า You hear the sound of the traffic coming by? It's kind of irritating, isn't it? But each one of those cars that come by, there's 1, 2, 3, 4 people that most likely are lost. And if they got into an accident, they're going to go straight to hell. So what are we supposed to do? เราทำอะไรขอพระเจ้าส่งคนทำงานแต่หลายครั้งเราทำอย่างนี้ขอพระเจ้าส่งคนทำงาน So what are we supposed to do? We're supposed to pray and ask God to send people. But how do we do that? We say, please send people. Send them. เราไม่ทำเหมือนอิเซยาบอกว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ทรงใช้เถิด We don't do like Isaiah. Isaiah says, here my Lord, send me. เราบอกว่าเขาอยู่ที่โน่นส่งเขาไป We บอกว่า he's over there, send him. ความรับผิดชอบของคริสตจักรเราคือให้เกียรติแด่พระเจ้าโดยประกาศข่าวประเสริฐและนำคนเข้าเป็นสาวก The purpose of our church is to glorify God through the preaching of His Word and making disciples. อันนี้เป็นจุดประสงค์พี่น้องเห็นมีอะไรที่นี่ไหมและให้มีคนจำนวนมากมาคริสตจักรเห็นไหมไม่ได้เห็น And do you see something here? You need to get a lot of people to come to church. เราไม่เห็นเพราะว่าจุดประสงค์ของเราคือให้เกียรติแด่พระเจ้าโดยประกาศข่าวประเสริฐนำคนเป็นสาวกอันนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากทำเราทำได้ยังไงเราทำเป็นกลุ่มพวกเราที่เป็นสาวกของพระองค์เราเห็นว่ามีอะไรจำเป็นเราก็เลยจะทำผมภูมิใจมากในคริสตจักรเราเห็นเมื่อคืนเวลาเรามาดูหนังเห็นเกือบทุกคนร่วมมือทำความสะอาดจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเราไม่ได้ดูหนังเมื่อคืนเก็บผลไม้ก็เก็บโต๊ะเก็บทุกอย่างเลยมันดีมากแต่เวลาเราพร้อมจะออกประกาศข่าวประเสริฐแล้วไม่ใช่เมื่อเราไปเป็นกลุ่มแต่เมื่อวันจันทร์พรุ่งนี้เราทำไหม I'm proud of our church. When we watched a movie last night, everyone joined together to help clean up everything. We didn't have to ask anybody. Everybody just pitched in and do it, which is great. But what about tomorrow? Are we going to do the same thing when we're going out witnessing? Not as a group, but as individuals. และเราเห็นสิ่งที่สำคัญเราเห็นว่าเราจะไปเก็บเกี่ยวอะไรพืชผลของพระองค์เวลาเราเป็นมิชชันนารีเวลาเราเป็นศิษยาภิบาลบางครั้งเราอยากนับคนเป็นของเราแต่พี่น้องเราเข้าใจผิด A lot of times as a missionary or as a pastor we want to count people as our people but we understand that wrong because it says that it's the Lord's harvest ถ้าพี่น้องเป็นของคุณไหมผมทำผิดบ้างมันโอเคมันไม่เป็นไรแต่เพราะเป็นของคนอื่นเป็นของพระเจ้า
มันยิ่งน่ากลัวที่น้ำกลุ่มแบบนั้น If you guys were my disciples and I made a few mistakes or something, it's like, okay, well, no big deal. But I've got to look after the Lord's disciples. That's kind of scary. พี่น้องไม่ทราบเหตุผลที่เราไม่อยากรับใช้พระเจ้าแต่เรามีความรับผิดชอบเรามีความรับผิดชอบไม่ใช่ไปทำงานก่อนไม่ใช่ไปหาลูกก่อนไม่ใช่ไปหาเงินก่อนเรามีความรับผิดชอบจะให้เกียรติพระเจ้าก่อน And brethren, we have a responsibility not to seek our jobs first, not to seek money first, not to seek our families first, but we have a responsibility to seek the Lord first. ไม่ได้เสนอว่าเราไม่สมควรทำงานแต่พี่น้องอยากให้เราตรวจสอบในจิตใจของเราอะไรเป็นพระของเราเป็นตำแหน่งของเรางานของเราครอบครัวของเราเงินของเราทรัพย์สมบัติสิ่งของ But I want us to really examine our hearts and ask ourselves, who is the Lord of our life? Is it our job? Is it our money? Is it our wealth, our things, our family, our status? อะไรเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราถ้าตอบว่าพระเจ้าเราพร้อมจะเสียสละเพื่อรับใช้พระเจ้า If it's God, then we're more than ready to sacrifice for the Lord. พระเยซูคริสต์ที่เดินไปเดินมาก็ไปประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินโลกเห็นมีคนจำนวนมากที่ลงทาง Jesus Christ, who went about healing and preaching the gospel of the kingdom, saw that there were many that were still lost. และพระเยซูคริสต์ก็สงสารในยอห์นบทที่11ข้อที่35เราเห็นว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เห็นคนจำนวนมากเขาไม่มีพระองค์เขาไม่มีจุดประสงค์พระเยซูคริสต์ร้องไห้ In John 11:35 we see that Jesus wept. Why did he weep? He wept because he saw the multitudes that basically had no purpose. They had no hope. พี่น้องเวลาเราเห็นคนจำนวนมากที่ไม่รู้จักพระเจ้าเราร้องไห้ไหมเราเศร้าไหมรู้เราแค่ใจแข็งกระด้างถือว่าเราจะรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรแต่ภายนอกเราไม่ค่อยสนใจ In us, when we see the multitudes that are lost, are they simply a disturbance to our peace? Or are they people that have to know about the gospel of Jesus Christ? งานเยอะคนมาเก็บเกี่ยวน้อยเราก็เลยอธิษฐานที่พระองค์จะส่งคนออกและเราอธิษฐานที่พระองค์จะส่งใครเราเอง We see that the harvest is plenteous, the laborers are few. So we're supposed to pray that God will send laborers out to the harvest. Who do we pray for? We should pray for ourselves.ผมไม่ทราบคริสตจักรของเราจะอยู่มั่นคงเมื่อไหร่ I have no idea when our church is going to be stable. ไม่รู้ใครจะเป็นศิษยาภิบาลของเราในอนาคต I have no idea who's going to be our pastor in the future. อันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ These are things I'm not really terribly worried about. ถ้าเราซื่อสัตย์ออกไปประกาศข่าวประเสริฐสร้างคนเป็นสาวกพระองค์จะเตรียมคนจะดูแลคริสตจักรของเราพระเจ้าจะเตรียมคนจะออกประกาศไปต่างประเทศพระเจ้าจะเกิดผล So I'm not really concerned about those kinds of things really because if we're just faithful to preach the gospel to build people up in the faith God will take care of us. God will provide us a leader. God will send out missionaries. Those things will happen. แต่สิ่งที่สำคัญเราแค่ต้องซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยพี่น้องงานนี้มันใหญ่มาก This job is huge. แต่เหมือนคือไม่เคยแนะนำ30 คน
30 คนมานำ30 คนมารับเชื่อสอนเขาเพื่อเขาเติบโตขึ้นปีต่อไป60 คนออกไปนำคนมารับเชื่อและสอนเขาเป็นสาวกของพระองค์ปีต่อไป120 คนออกไปเรื่อยๆภายใน30 ปีทั้งโลกรับเชื่อพระเจ้าแล้วคุณไม่อยู่ในประเทศไทย15 ปีแล้ว30 ปีเองน้องใหม่ยังเป็นคนหนุ่มน้องใหม่ยังไม่ถึง50ทั้งโลกไม่มีใครเหลือนะเราเข้าใจว่าอันนั้นเป็นทฤษฎีอันนั้นจะไม่ work แน่เพราะว่าคนส่วนมากก็ไม่อยากรับเชื่อแต่พี่น้องมันเป็นไปได้ถ้าเราแค่หาคนหนึ่งไม่ต้องสนใจว่าคนหนึ่งนั้นจะยอมแพ้หรือเปล่าแค่หาคนหนึ่งนำเขามารับเชื่อสอนเขาเพื่อเขามั่นคงและทำไปเรื่อยๆ so if we reach 30 people reach 30 people in a year and then those 60 reach 60 so on and so forth within 30 years over 7 billion people would have come to the Lord the entire world plus extras would be saved now we all know that that's not going to happen that's just a theory because the majority of people want to stay lost the majority of people don't want to be saved we understand that but if we're going to reach the world with the Lord we need to do it with that one person that we're going to meet todayอย่ายอมแพ้เวลาไม่มีใครอยากรับเชื่อเพราะว่าคุณมีเพื่อนสนิทเยอะมิชชันนารีแรกที่มาเมืองไทยอยู่หลายปีไม่มีสักคนหนึ่งรับเชื่อรอบที่2ที่มาอยู่หลายปีคนแรกที่รับเชื่อและคนนั้นเป็นคนจีน If you don't lead anybody to the Lord you're in good company the first missionaries that came to Thailand were here for years and never led anybody to the Lord. They quit and went home. The second round of people that came in, they were here for years again, and they finally won a man to the Lord, and he was Chinese. พูดภาษาจีนด้วยและ missionary ก็เป็นรุ่นที่มาตามเขารู้ไหมเขาเรียนภาษาอะไร And the missionaries that followed, do you know what language they studied? ภาษาจีนคริสตจักรแรกที่อยู่กรุงเทพเป็นคริสตจักรจีน The first church in Thailand was Chinese ก็เลยถ้าคุณไม่นำใครมารับเชื่อมันเป็นปกติแต่อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ขอบคุณพระเจ้าที่มิชชันนารีคนนั้นเขาไม่ยอมแพ้เขาพยายามตลอดจนถึงคนไทยแรกรับเชื่อคนไทยแรกรับเชื่อเป็นผู้หญิงเป็นคนใหญ่เป็นคนแก่ and so we're in good company and thank God that the first missionaries that they didn't quit they just kept preaching the gospel and the first Thai person to get saved was a grandmother เห็นไหมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันใครรับเชื่อคนแรกในคริสตจักรของเราก็เป็นคนนอกสังคมคุณโอก็มาหลังจากนั้นเป็นผู้หญิงแต่ถ้าผมยอมแพ้ทำไมผู้หญิงจะทำอะไรจริงๆผู้หญิงนั้นก็นำน้องสาวและมีผู้ชายก็จำนวนมากมารับเชื่อไม่ใช่จำนวนมากแต่ผู้ชายทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรมาเพราะผู้หญิงคนนั้นก็เขียนจดหมายเพื่อจะมาเยี่ยมสามีผู้หญิงคนนี้ก็นำคนนี้และเขาพาเพื่อนมาที่นำหลานมาด้วยตอนนี้หนุ่ยมาเพราะอะไรเพราะพาครอบครัวไม่ใช่เพราะภรรยารับเชื่อ A grandmother was the first person to be saved but why do we lose hope Every single man in this church is here because of a woman. So why do we lose hope? พี่น้องเพราะเราคิดไกลเกินไปเราต้องคิดวันต่อวันมีคนจำนวนมากแต่เรามีความรับผิดชอบ
จะไปคุยกับคนต่อคน Oftentimes the goal is just too big, and so we just lose track. We're just responsible for going out and talking to one by one by one. และพระเจ้าจะเกิดผล and God will give the increase. เป็นความรับผิดชอบของพระเจ้าไม่ใช่ความรับผิดชอบของเรา It's God's responsibility, not ours. ขอให้ทุกคนซื่อสัตย์ในประกาศข่าวประเสริฐตอนนี้ทุกคนเตรียมตัวเองก็เป็นพยานหาคนและตั้งใจจะเป็นพยานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวให้เขาถ้าไม่ค่อยมีต่างก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นคนไทยชอบมาก Everybody has prepared their testimonies. So now let's be deliberate and go out and invite people. I invite them to eat noodles with the little pork ball things. ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเชิญเขามาที่บ้านให้เขามาดูฟุตบอลโลกในคืนนี้ก็ได้หาวิธีที่จะเข้าในชีวิตของใครและไม่ใช่เราเรื่องพระเยซูคริสต์รักและอยากให้คุณรอดเชื่อไหมไม่โอเคยอมแพ้เข้าใจเข่งกระด้าง And don't be one of these people go over and your testimony to somebody for 5 minutes and they won't get saved and so you just throw up your hands and say oh they have a hardened heart ไม่ถ้าเขาไม่ปฏิเสธแสดงว่าเขากำลังเชิญมาก็เล่าอีกเวลาเขาบอกว่าไม่อยากฟังต่อโอเคอันนั้นปฏิเสธ If they haven't turned you off then you still have an open door you need to be a testimony and continue to be a testimony if they put up a big X and do that sound I just made then that means that they don't want to hear anymore that's when you go on แต่พี่น้องประเทศไทยจะไม่รู้จักพระเยซูคริสต์จนถึงพวกเราตั้งใจจะออกเป็นพยาน But Thailand will not know the gospel of Jesus Christ until our church decides that we're going to step up and be a witness for the Lord ด้วยพระคุณของพระเจ้าเราจะเห็นผล and by God's grace we'll see fruit เราปิดด้วยคำอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าอีกครั้งหนึ่งเราขอบคุณมากสำหรับคำสอนของพระองค์ในข้อนี้ที่พระเยซูคริสต์ไม่ได้เห็นคนจำนวนมากและถือว่าเขาเป็นภาระพระเยซูคริสต์ไม่ได้สงสารองค์เองที่ต้องตายเพื่อคนนั้นแต่พระเยซูคริสต์สงสารเขาเพราะว่าเขาไม่มีใครเลี้ยงไม่มีใครดูแลในโลกของเรามีคนจำนวนมากเป็นแบบนั้นขอพระองค์ทรงช่วยเราเป็นพยานช่วยเราอธิษฐานขอพระองค์ทรงใช้ชีวิตของเราและถ้าพระองค์ทรงเรียกเราไปต่างประเทศไปทำอะไรที่เราถือว่าเป็นไปไม่ได้ขอพระองค์ทรงเชื่อไว้ใจในพระองค์และทำสิ่งนั้นขอพระองค์ทรงช่วยเราและทิ้งสิ่งที่เปล่าประโยชน์ในชีวิตของเราตามพระองค์เป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเราและเราจะสรรเสริญพระนามของพระองค์ซึ่งเป็นพระนามที่สูงสุดอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนโอเคพี่น้อง